นั่นไงเอาเล่นตาครับเฮ้ยนางมวยกับเขาพ่อนางมวยเอาเล่นตาออกใช่ไหมเอาเล่นตาออกมันผิดกติกาเอาไว้เนี่ยได้แล้วนะครับตัวยืนมาแล้วรอชิงชนะเลิศตัวยืนรอปัญญาโพเสนหันหลังมา